เซกชันแรกนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับก็จะมีอยู่2หัวข้อย่อยด้วยกันอันแรกก็คือพูดถึง anti derivative นะครับแล้วก็หัวข้อย่อยถัดมาก็จะเป็นคุณสมบัติของการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับอันแรกนะครับเขาบอกว่าฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็น anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กเมื่อ diff f ใหญ่แล้วได้ f เล็กสำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมนของฟังก์ชัน f เล็กเลยนะครับแล้วก็process ตรงนี้เนี่ย process ในการหาฟังก์ชัน f ใหญ่ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นindefinite integration นะครับก็คือการ integrate แบบไม่จำกัดเขตนั่นเองนะฮะถ้าให้อธิบายนะครับก็คือว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f ใหญ่แล้วเราทำการ diff แล้วเราได้ฟังก์ชัน f เล็กเราจะเรียกไอ้เจ้าตัว f เล็กตรงนี้นะครับว่าเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ใหญ่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชัน f เล็กซึ่งความสัมพันธ์แบบเดิมนะครับก็คือ diff f ใหญ่ได้ f เล็กเราจะเรียกไอ้เจ้าตัว f ใหญ่ตรงนี้ว่าเป็น anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กนะครับanti derivative ภาษาไทยใช้คำว่าปฏิกิริยานุพันธ์นะครับทีนี้ก็มาดูตัวอย่างกันครับอย่างตัวอย่างอันนี้เขาให้ฟังก์ชัน f เล็กมานะครับเขาบอกว่า anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยคือฟังก์ชันที่อยู่ในคอลัมน์ทางขวามือทั้งหมดตรงนี้นะฮะลองเช็คดูก็ได้นะครับว่าถ้าเรา diff x กำลัง3ส่วน3ก็จะได้กลายเป็น x กำลัง2 diff ลบ 5x ก็ได้เป็นลบ5นะครับ diff e กำลัง x ได้เป็น e กำลัง x diff square root x ลบ2ก็ได้เป็นเศษ1ส่วน2 square root x ลบ2นะครับ diff log ของ f x ลบ1 diff log ของ f x ได้เป็น1ส่วน x นะครับ diff ลบ1อันนี้ได้0นะแล้วก็ diff log ของ f x บวก5ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ diff log ของ f x ได้เป็น1ส่วน x diff 5ได้เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างอันสุดท้ายอันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่ฟังก์ชันเดียวแต่ว่ามันจะมีอยู่หลายๆฟังก์ชันด้วยกันถามว่าจริงๆแล้วanti derivative ของไอ้เจ้าฟังก์ชัน1ส่วน x เนี่ยมีแค่2ตัวนี้หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีบวก6บวก7บวก8บวกรูท2บวก 1.2 บวกจะลบเป็นลบพายอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น anti derivative ของฟังก์ชัน f 1ตัวเนี่ยจะมีเป็นอนันต์ตัวเลยนะครับก็สามารถบวกเลขอะไรเข้าไปข้างหลังเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาสู่ทฤษฎีอันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า f ใหญ่เนี่ยเป็น anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กหรือความหมายก็คือว่า diff f ใหญ่จะเท่ากับ f เล็กนั่นเองนะฮะเขาบอกว่ารูปฟอร์มทั่วไปของ anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปฟอร์มแบบนี้นะครับก็คือเป็น f ใหญ่บวก c เมื่อ c เนี่ยเป็นค่าคงที่ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอย่างดูอย่างกราฟนะครับสมมุติว่าไอ้เจ้าฟังก์ชัน f ใหญ่นะครับคือเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับการที่เราบวก c เข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนกับแค่เลื่อนกราฟขึ้นหรือลงเท่านั้นเองนะครับถ้า c ของเราเป็นเลขบวกก็คือเลื่อนกราฟขึ้นไปแต่ถ้า c ของเราเป็นเลขลบก็จะเลื่อนกราฟลงมาซึ่งเราจะเห็นได้ว่าณตำแหน่งเดียวกันเนี่ยตำแหน่งตรงนี้ความชันของกราฟมันเท่ากันหมดณตำแหน่งตรงนี้ความชันของกราฟทั้ง3เส้นนี้เท่ากันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับว่าไอ้เจ้า f ใหญ่บวก c 1ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็น anti derivative ของไอ้เจ้าฟังก์ชัน f เล็กตัวเดียวกันแน่นอนนะครับทีนี้ก็มาสู่การนิยามนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า f ใหญ่เนี่ยนะครับเป็น anti derivative ของฟังก์ชัน f เล็กก็โน้ตนิดนึงนะครับ diff f ใหญ่จะได้เท่ากับ f เล็กนะครับเขานิยามเอาไว้ว่า indefinite integral หรือการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับของฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยก็จะเท่ากับ anti derivative บวกกับค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับการเขียนบวก c ตรงนี้มีความจำเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เขียนบวก c หมายความว่าเราตอบเพียงแค่1ฟังก์ชันแต่ถ้าเราบวก c เข้าไปเนี่ยคำตอบของเรามันจะ general มากขึ้นนะครับก็คือว่าเราบอกว่า c ตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถเป็นเลขจำนวนจริงอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นตัวแทนของเซตของคำตอบนะครับแนะนำสัญลักษณ์นะครับเครื่องหมายอันนี้เรียกว่าเครื่องหมาย integrate นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า integral นะครับตัวตรงนี้ตัวที่ถูก integrate เรียกว่า integrand dx ตรงนี้ก็เป็นว่า integrate เทียบกับอะไรนะครับแล้วก็ตรง c ตัว c ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นconstant ที่เกิดจากการ integrate นั่นเองนะฮะทีนี้คุณสมบัติของการ integrate นะครับก็จะคล้ายๆกับการ diff นะก็ถ้าเกิดว่ามีค่าคงที่คูณอยู่ข้างหน้านะครับก็สามารถดึงค่าคงที่ออกมาข้างหน้าได้ integrate กระจายบวกกระจายลบได้นะครับ
แล้วก็ถ้าอินทิเกรต x กำลัง n ก็จะได้กลายเป็น x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1แล้วก็อย่าลืมบวก c เข้าไปด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่เกี่ยวกับรูปแบบของฟังก์ชันต่างๆที่เราเคยท่องนะครับเรามี diff ของ x กำลัง n นะครับอันนี้ก็เป็นอินทิเกรตของ x กำลัง n เรามีสูตร diff ของ log นะครับก็อินทิเกรต1ส่วน x จะได้กลายเป็น log ของ absolute x นะครับอินทิเกรต e กำลัง x ได้เป็น e กำลัง x บวก c อินทิเกรต a กำลัง x ก็ได้กลายเป็น a กำลัง x หารด้วย log a แล้วก็บวกด้วย c นะครับทีนี้ให้ระวังไอ้เจ้าตัวนี้เอาไว้นะครับว่าอินทิเกรต1ส่วน x เนี่ยบางคนมองว่า1ส่วน x มันคืออินทิเกรต x ยกกำลังลบ1 dx แล้วบางคนพยายามที่จะไปใช้สูตรตัวบนถ้าเกิดใช้สูตรตัวบนเนี่ยมันจะได้ออกมากลายเป็น x ยกกำลังลบ1แล้วก็บวก1หารด้วยลบ1บวก1แล้วก็บวก c ซึ่งมันจะได้ออกมาว่าไอ้เจ้าส่วนข้างล่างตัวนี้มันจะกลายเป็นส่วนเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระวังนะครับถ้าเกิดว่าเจอส่วนเป็นศูนย์ปุ๊บแสดงว่าเราเลือกใช้สูตรผิดนะต้องนึกถึงสูตรตัวนี้นะครับแล้วก็สูตรอีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซตของตรีโกณมิตินะครับสองสูตรด้านบนอันนี้อินทิเกรตไซน์กับคอสนะครับก็สูตรยังคงคล้ายๆกับสูตรของการดิฟนะครับทีนี้สูตรที่มาใหม่นะครับก็จะเป็นอินทิเกรต tan x sec x cot x แล้วก็ cosec นะครับก็สูตรของมันจะมีเครื่องหมายล็อกโผล่อยู่มาข้างหน้าแบบนี้นะฮะแล้วก็สูตรเซตอีกเซตหนึ่งนะครับเซตตรงนี้ก็จะเป็นสูตรที่ได้ออกมาจากการดิฟนั่นเองนะฮะคือก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าดิฟแทนได้เป็นเซกกำลัง2ดังนั้นอินทิเกรตเซกกำลัง2ก็ต้องได้เป็น tan x บวก c นะครับดิฟเซกได้เซกแทนดังนั้นอินทิเกรตเซกแทนก็ต้องได้เป็นเซก x แล้วก็บวก c นะครับโคเซกกำลัง2หรือว่าโคเซกคอร์ดก็ลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็มาสู่สูตรของฟังก์ชัน arc นะครับสำหรับฟังก์ชัน arc ผมแนะนำให้จำเพียงแค่3อันก็พอนะครับอยากฝากเอาไว้ให้คิดนิดนึงนะครับว่าลองไปหาเหตุผลดูนะครับว่าทำไม arc cos arc cot หรือ arc cosec ถึงไม่จำเป็นนะครับมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับ inverse ของตรีโกณมิติก็รู้เอาไว้เพียงแค่3ฟอร์มก็พอนะครับ